วัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะโอปอค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะวันนี้โอปอจะมาสอนการอ่านออกเสียงภาษาญี่ปุ่นสำหรับคนที่อยากจะเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นก็สามารถมาเรียนด้วยกันได้นะคะก่อนอื่นเลยเราก็มาทำความรู้จักกับตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นก่อนนะคะตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นนะคะมี3ประเภทด้วยกันก็คือฮิรากานะคาตาคานะแล้วก็ตัวคันจิค่ะตัวฮิรากานะกับตัวคาตาคานะเนี่ยออกเสียงเหมือนกันได้เลยค่ะส่วนตัวคันจินะคะออกเสียงได้2แบบค่ะก็คืออนโยมิกับฟุนโยมินะคะซึ่งออกเสียงเป็นแบบจีนแล้วก็เป็นแบบญี่ปุ่นค่ะวันนี้โอปอจะมาสอนการอ่านออกเสียงตัวฮิรากานะกันก่อนค่ะตัวอักษรฮิรากานะนะคะมีทั้งหมด46ตัว10วรรคแล้วก็5เสียงนะคะแล้วก็อีก1ตัวเนี่ยจะเป็นเสียงแยกออกไปนั่นก็คืออึ้นนะคะเดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะคะว่ามันออกเสียงกันยังไงเพื่อไม่ให้เป็นการรอช้ากันเลยอะอีอุเอโอคาคิคุเคโคซาชิสึเซโซทาจิสึเทโทนานิぬねのはひふへほまみむめもやゆよらりるれろわโอึงบางตัวนะคะที่ออกเสียงไม่เหมือนวรรคนั้นๆนะคะอย่างเช่นตัวชิในวรรคศัพท์จะไม่ออกเป็นซอโซ่หรือสอเสือจะออกเป็นชอช้างสระอีนะคะอ่านว่าชิแล้วก็ตัวจิกับซึในวรรคทะจะไม่ออกเสียงเป็นทะถิทุเทโทอันนี้ไม่มีนะคะก็ออกเสียงเป็นทะจิซึเทโทแล้วก็ตัวคือในวรรคหะนะคะแล้วก็4ตัวนี้นะคะที่ทุกคนเนี่ยมักจะสับสนว่าออกเสียงยังไงก็คือชิออกเป็น SHI นะคะชิจะมีลมออกมานิดนึงค่ะชิตัวต่อไปนะคะก็คือซึออกเป็น SU นะคะออกเป็นซึทำผักปากจูๆแบบนี้นะคะซึตัวต่อไปนะคะก็คือจิยิงฟันเหมือนกันแต่จะออกเป็นจอจานสระอีนะคะออกเป็นจอจานมากกว่าจินะคะตัวสุดท้ายก็คือซึออกเป็นทอทหารโซโซ่สระอึจะต่างกับตะกี้นะคะ SU ซึ่งจะออกว่าซึอันนี้จะออกว่าซึนะคะสุดท้ายท้ายสุดนะคะก็วิธีการจำตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นนะคะให้จำเสียงแรกของวรรคข้างหน้าสุดนะคะก็คืออะคาซาทานะฮะมายะละวะแล้วก็อึ้นค่ะให้จำแค่นี้เองไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับคนที่เริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ฝึกออกเสียงตามโอปอได้นะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคนที่กำลังเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย